คุกกี้นะคะรสกาแฟมัคคิอาโต้ค่ะวันนี้เนี่ยเราส่งตรงความอร่อยงานแช่เย็นนะคะหนึ่งเกิดขายน้ำเต้าเนี่ยมาให้ลองชิมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะมาก่อนเลยกดไลค์นะคะที่แอดแกนเพจของเรากดไลค์ค่ะแถมฟรีเลยค่ะที่หน้าหนึ่งโชว์ค่ะมูลค่าถึง30 บาทค่ะเห็นแล้วว่าอร่อยจะได้ไม่ได้นะคะราคาดีค่ะวันนี้นะคะมาขายได้ที่ชิ้นละค่ะกับโปรพิเศษราคาของที่เราทุกที่นะคะโอเคCan't wait until that happy day when I'm married with no
เ